สัมมนาพลังในมุมมืดคนถามพลังมืดเป็นพลังที่ไม่ดีหรือเปล่าเป็นพลังที่เลวร้ายหรือเปล่าไม่ครับพลังในมุมมืดในความคิดคุณแป้งคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอะไรได้ผิดหวังหรือเสียใจอะไรบางอย่างแล้วผลักดันให้พลังตรงนี้มาเป็นพลังในเชิงบวกคุณแป้งคาดหวังว่านี่จะได้อะไรกลับไปบ้างคะพอมาน่าจะได้คำคมๆจากคุณครูน่าจะได้ความบันเทิงด้วยสนุกสนานด้วยข้อคิดด้วยจากทั้งอาจารย์จตุพลนะคะก็คิดว่าเป็นทอล์กโชว์ที่น่าสนใจมากอะค่ะก็น่าจะเป็นแบบสร้างแรงบันดาลใจแบบในมุมคิดดีๆเอาพลังคิดลบของเรามาใช้เปลี่ยนให้เป็นพลังบวกแล้วหัวข้อก็น่าสนใจแล้วก็วิทยากรที่มาพูดก็น่าสนใจมากก็คาดหวังว่าน้องๆทุกคนน่าจะได้แรงบันดาลใจในการทำงานพลังในมุมมืดอันนี้ในความรู้สึกเรารู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไรคะสัมมนานี้คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนว่าให้แง่คิดทัศนคติอะไรแบบนี้เหมือนให้แบบในการใช้ชีวิตเหมือนเปลี่ยนมุมมองให้ดูแบบว่ามองเรื่องที่อาจจะเป็นทุกข์ให้แบบสุขทุกอย่างอะไรเงี้ยมองบวกอะไรประมาณนี้โอเคก็คือเหมือนมาเอาพลังบวกเนาะกลับไปใช้ชีวิตนะคะขอบคุณมากๆเลยและขอให้ได้อย่างนั้นกลับไปนะคะขอบคุณค่ะเป็นไงบ้างคะจบงานแล้วได้อะไรไปบ้างอะได้อย่างที่แบบตั้งใจไหมก็ได้ที่ตั้งใจค่ะก็หลายอย่างได้แบบแนวคิดอะไรอย่างเงี้ย3 ทีจากคุณเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อคิดคำคมจากอาจารย์เชนอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือนว่าเอาแบบว่าทันเฟอร์ถ่ายโอความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยทุกเราจะทำยังไงใช่เลยค่ะแน่ชัดเลยที่คุณเขาพูดกันเพราะว่าคือเอามุมมืดของเรามาเปลี่ยนการใช้เดี๋ยวว่าเกิดจากตัวเองแล้วมาใช้กับลูกมาได้วิธีอะไรอะไรนะได้เรียกว่าแบบได้ความสุขกลับไปทั้ง2ให้ลูกเลยนะคะขอบคุณมากนะคะชอบตรงไหนคะชอบตรงไหนชอบทุกตอนเลยสนุกใช่ไหมแล้วก็ได้แง่คิดเป็นสัมมนาที่มีประโยชน์ครับก็จะได้ช่วยเป็นกำลังใจเนาะให้กับคนทำงานทุกคนได้แนวคิดกลับไปทำทุกคนสามารถทำสำเร็จได้ครับโอ้จะบอกว่าชอบหลายอย่างที่จริงๆแล้วชอบตัววิทยากรมากชื่นชอบคุณขุนเขาเนี่ยมากเพราะว่าจริงๆแล้วติดตามจากหนังสือนะคะแล้วก็รายการ YouTube ของเขาทั้งหมดเลยชวนเพื่อนๆมาทั้งหมด4 ท่านก็วันนี้เพื่อนๆเนี่ยได้พลังกันเยอะมากเพราะว่าเขามีความทุกข์ใจอยู่เยอะได้สาระได้ประโยชน์ได้พลังแล้วก็เอาตัวเองออกจากมุมมืดได้อะค่ะใช่แล้วกิจกรรมนี้เผอิญว่าโชคดีที่รู้ว่าเป็นงานบุญก็เลยแบบได้ทำบุญด้วยเหรอซึ่งพวกเราก็ชอบอยู่แล้วค่ะถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกก็บอกได้นะคะยินดีค่ะขอบคุณวันนี้มางานแล้วแบบได้อะไรกลับไปบ้างนะหรือชอบตรงไหนก็ชอบวิทยากรทั้ง2 ท่านนะคะได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตเพราะว่าฟังคลิปอยู่แล้วทุกวันเลยฟังตลอดคือเป็นแฟนอยู่แล้วค่ะแล้ววันนี้แบบตามความคาดหมายไม่ได้กลับไปตามที่อยากได้ไหมคะก็เกินความคาดหมายเลยนะคะภูมิใจมากค่ะเดี๋ยวถ้ามีอีกก็จะมาอีกอะค่ะได้ค่ะยินดีนะคะที่แบบได้พลังกลับไปแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันนะคะขอบคุณค่ะคุณรู้เป็นไงบ้างวันนี้มางานได้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยมันอธิบายคือชั่วโมงนึงคงพูดไม่หมดอะค่ะแต่ว่าสรุปสั้นๆก็คือว่าพอฟังแล้วทั้ง2 ท่านทั้งพี่ขุนเขาทั้งอาจารย์เชนนะคะหัวใจมันพองฟูแล้วก็มีพลังมากๆคือกลับไปเรารู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตเรามันจะเปลี่ยนไปแล้วหลังจากนี้ในมุมมองความคิดเราเลยนะคะมีประโยชน์มากเป็นโครงการที่ดีมากเป็นรายการที่ดีมากอยากจะให้จัดอีก
แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าอยู่ในมุมมืดหรือชีวิตมีแต่เรื่องลบตลอดถ้ามีโอกาสได้จัดแบบนี้อยากจะให้มากันเยอะๆคือเราได้ความรู้ได้พลังในตัวเองแล้วที่สำคัญคือเราได้มาทำบุญด้วยให้โครงการปั้นเด็กดีนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกผู้จัดเลยว่าช่วยจัดอีกแบบนี้เรื่อยๆ จะได้ความสุข หัวใจมันฟูมากรู้สึกแบบไม่เคยรู้สึกว่าหัวใจจากเราไม่รู้ว่าหัวใจเราเท่าแค่ไหนแต่เรารู้สึกว่ามันแน่นไปหมดมันฟูพองหมดเลย ดีใจมากๆในแบบฐานะหนึ่งที่แบบก็มาช่วยงานนี้กับพี่เฟิร์นเพราะพี่เฟิร์นคงดีใจมากๆเลยขอบคุณคนจัดด้วยนะคะโครงการปั้นเด็กดีเนาะที่จัดตรงนี้ขึ้นมาค่ะมีอีกเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะมาช่วยทำบุญอีกค่ะทุกครั้งเลยโอ้ยขอบคุณมากๆเลย